สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้สลากาลงมานาเนาะพี่น้องลมแห้งมึงเนี่ยลงมานาสิมาสอนปลาเนาะพี่น้องจะมาสอนเอาปลาซิวเอากุ้งเนาะจักสิมีบ่มีเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะทางนั้นกำลังก่อไฟอยู่เนาะก่อไฟไปย่างปลาพี่น้องแต่ลมแห้งยังนานติดพี่น้องก่อไฟก็หนาวแห้งเลยพี่น้องเบิ่งหลังมือจนแตกเบิ่งปุ๊บเป็นหอยเลยนี่นะอากาศหนาวอยู่บ้านเท่านั้นพี่น้องเลยเดี๋ยวถามไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะไปเบิ่งน้ำกันเลยตอนนี้เบาแอร์เพิ่งกำลังกางมุ้งอยู่เนาะพี่น้องอากาศลมพัดหนาวซับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่กางมองน้ำเลยกระเสียนเอาแยงสอนน้ำเนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ก่อไฟติดแล้วพี่น้องเอาลูกกับหลานลงมานำเนาะอันนั้นหลานสาวพี่น้องแม่อาจิกัดก็เห็นมันค่ะโอเห็ดเด้อลูกเด้อบรรยากาศลูกกระลุกเท่ๆพี่น้องเอ้ยแห้งขนาดน้ำก็แห้งลงลายเลยเนาะพี่น้องตอนนั้นสละมาถ่ายก็ยังน้ำยังลายอยู่ตอนนี้ก็แห้งลายแล้วก็สิลองมาสอนเบิ่งเหมือนซิ้วกุ้งเนาะพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะจะถ่ายบ่แอกกลางมองแล้วเลยก็จะสิลงสอนนำกันเนาะพี่น้อง2 คนสอนมันจังสิได้พี่น้องเอ้ยผู้หนึ่งจับขางหนึ่งก็จับขางหนึ่งเนาะกลางมองยอดกลางเดียวจะถ่าย2 คนได้อยู่เนาะพี่น้องกำลังย่างพี่น้องเอ้ยลืมเอาเล็กปิ้งมาเนาะกำลังย่างสิกินข้าวเที่ยงพี่น้องตัวใหญ่เติบอันนี้คือสอนเลยมันเต้นออกจากแยงเนาะพี่น้องไล่ขุมเอาในน้ำตัวใส่มองยังทันเอาขึ้นมาพี่น้องเลยอันนี้คือเฉพาะตัวสอนเนาะตัวใส่มองปุ๊บเป็นกำลังกู้มองอยู่เนาะได้พี่น้องเลยอันนั้นคือปลาเนาะเป็นกู้มองมาได้ยินแต่เสียงลมเราถ่ายคลิปก็ได้เบิ่งในพี่น้องได้มาตัวบักใหญ่หนึ่งนี่มีอยู่ประมาณ2 โลปลายเต็มขู่เลยพี่น้องตัวเดียวติดมองเด้อตัวนี้ติดมองเนาะตัวนั้นกำลังย่างตัวเดียวก็พอแหละอันนี้จะเอาขึ้นอันนี้ย่างกินในนี่เนาะพี่น้องส่วนอันนี้ก็สิเอาไว้จุดไปเห็ดกินอยู่เทิงเนาะเงินเนาะพี่น้องเลยพี่น้องตัวใหญ่เลยพี่น้องมึงเนี่ยได้ประมาณ2 โลปลายเนาะใหญ่แห้งพี่น้องบีนแห้งแท้ๆเป็นเมื่อทางเมืองวันที่แม่เรากระสีเห็ดอันลาบกินน้องพี่น้องมีแต่ปลาน้อยเด้อคุณเจ้าแซ่บพี่น้องปลาขาวมันลาบโคตรกินกับแซ่บเนาะใหญ่